คุณอินเนี่ยเตรียมพร้อมมากเลยนะครับขนาดใส่ถุงมือนะคะยังใส่ เพราะเรา แหว มี น ถุงมือแล้วเนี่ยขอให้ตอนถอดทิ้งเขาลืม เขาเลยแล้วไม่ลืมนะไอ้ที่แข่ง 25,000นะกูไม่แข่งแล้ว เดี๋ยวนี้แข่งแหละจะไม่ใช่สองคนนี้จะแข่งกันหมดนี่ โอเค อันนี้คือทำอะไรครับนี่คือทำอะไร ลวกเส้น ลวกเส้นแล้วถ้าที่เข้าตา3 ทีร้องไงครับ แล้วผมจะทำตามทำไมวะเนี่ย เบสตี้เทสตี้ชูรักด้วยชูรสบายอายิโนโมโตะ มาแล้วจ้ะกันยนไปเลยคิดถึงสุดๆอ่ะกลับมาแล้วนะครับทุกคนเจอน้องอายุแพนด้าแล้วก็เจออาร์มแบบนี้นะครับเตรียมพบกับความอร่อยและความสนุกสนานได้เลยเพราะนี่คือ Bestie Tasty ชูรักด้วยชูรส by อายิโนโมโตะรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่จะมาเปิดเมนูลับกระชับความสัมพันธ์ของคู่เพื่อนสีคนดังนะครับผมวันนี้นะฮะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับแต่ละ EP ที่ผ่านมาบอกเลยว่าเจ้มจนสุดๆนะครับผมเพราะว่าเรามีเงินรางวัลนะครับผมเป็นเดิมพันถึง 25,000 บาทเฮ้ยพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าคู่เพื่อนสีที่จะมาแข่งขันแล้วก็ชิงเงินรางวัล 25,000 บาทของผมอยู่ไหนครับเนี่ยเตนิวWhat the What the นี่ไงเป็นไงล่ะพอใจหรือยังโอเคครับเชิญนักสู้ขึ้นมาบนสังเวียนได้เลยครับไม่เอาใหม่เลยเหรอคุณเตอร์คุณนิวครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วที่คุณทั้งสองคนจะต้องมาแข่งขันกันคุณรู้สึกว่าครัวแห่งนี้เป็นอวัยวะของคุณเรียบร้อยแล้วหรือยังครับรู้สึกเริ่มชินกับความพ่ายแพ้ ไม่เราก็เป็นฟีลเหมือนแบบคือปลายทางมันก็ต้องมีคนชนะ1 คนที่จะได้รับเงินรางวัลไป ครับ จะเป็นใครเราก็ดีใจด้วยทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือเป็นเพื่อนของเรา คุณนิวครับแล้วคุณเป็นยังไงบ้างครับ คือนิวพูดตรงๆว่านิวไม่ได้กดดันอะไรเลย ค เพ รับ ราะว่าตอนนี้ EP ที่5นะเกิดดูจากคะแนนตอนนี้เนี่ยคือ จ้ะ นิวนำอยู่ใช่ไหมครับ นิวนำ แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนนิวมีเงินรางวัลแล้วอยู่ในกระเป๋าเนี่ย12,500 บาทอยู่ในกระเป๋าของเราแล้ว คือเช็ค คือเราสบายใจได้ว่ายังไงเนี่ยเราได้เงินรางวัลกลับบ้านแน่นอน แต่จะได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งมาและแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นเจ้าชายจากต่างแดนคนหนึ่งเนี่ยจะมีแบบว่าดีกรีความแซ่บนะฮะความเฟียสส่วนอีกคนหนึ่งก็จะมีรังสี ฟิลน้องหมาฟิลหมาใจดีหมาตัวใหญ่แล้วไม่กัดแต่ก็ไม่แน่ถ้าพูดเยอะอาจจะโดนกัด แต่มีเจ้าชายอยู่ท่านหนึ่ง ครับผม ที่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดในเรื่องของอาหารมากๆเพราะว่าเขาเปิดร้านที่เกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานหรือแม้แต่กระทั่งของดังจากต่างแดนคุณรู้จักนี่ไหมHoliday Pastry อ่ะรู้จักไหม อาหารอร่อยแล้วร้านยังสวยต่างหาก อีกอันนึงเฮอะไรเฮละ เฮเดย์ ไม่ใช่นะเฮหมูกระทะเฮหมูกระทะนะครับผมและล่าสุดนะครับเขาได้ยึดบรรทัดทองเรียบร้อยแล้ว โอเค เพราะว่าคนต่อแถวนะจากต้นบรรทัดทองสู่ท้ายบรรทัดทองเพื่อที่จะไปร้านเขา ก็คือเขาไปดูน้ำตกไซโยกกันชื่อร้านของเขา ไม่ใช่ครับ ชื่อร้านชื่อว่ายอ ทาร์ตไข่นั่นเองคนนี้เขาไม่ธรรมดาเรื่องอาหารแน่นอนนะแล้ววันนี้เขาจะมาเปิดเมนูลับกับพวกเราไปเจอกับเขาเลยนะครับเกรซคนนี้ยังไงเขามีดีกรีอะไรที่มันเกี่ยวกับอาหารเยอะมากอยู่แล้วแหละแต่คุณเกรซนี่คุณเอาด้านไหนมาสู้ดีครับ เอาจริงที่ผมมีกล้ามมันหุ่นดีทุกวันนี้เนี่ยคือผมยกถาดยกจานยกอะไรพวกนี้นะ อ๋อเป็น ยก สาย กระ ค ทะ รับเป็นผู้ช่วย ใช่เลยผมก็อยู่อย่างนี้ อันนี้คือทำอะไรครับอันนี้คือทำอะไร ลวกเส้น แล้วถ้าเป็นเมนูน้ำพริกอะไรเงี้ย พริกพริกหนุ่มแล้วก็ตำอย่างนี้ แล้วถ้าที่เข้าตา3 ทีร้องไงครับ แล้วผมจะทำตามทำไมวะเนี่ย แนะนำให้ไปเข้าห้องน้ำนะครับล้างตาครับ
โอเคนะครับผมเราพูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะผมคิดว่าความสามารถเขามีเยอะแน่นอน ครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกนะว่ามารายการของเรานะครับ Besty Tasty นะครับมันต้องมีเมนูเด็ดเมนูลับเพื่อที่จะมาเปิดนะครับผมให้2คนนี้นะเตและนิวแข่งขันทำให้เหมือนของคุณมากที่สุดคุณเตรียมเมนูมาหรือยัง เตรียมมาแล้วครับ และเมนูนั่นก็คือ นั่นก็คือ สุโค้ยราเมงต้มยำชามนัวครับผม ทำไมถึงต้องเป็นราเมนทำไม เพราะว่ามันรวมความชอบของเรา2คนไว้ด้วยกัน คุณอินมีความแซ่บผมชอบความเป็นญี่ปุ่นคุณอินเขามีความแซ่บความนัวของเขาอยู่แล้ว ก็เลยเอาแบบมาผสมผสานกันระหว่างความนัวกับความญี่ปุ่น ใช่ เฮ้ยแต่เกรดเวลาเขาแบบเป็นทรงเนี้ยถ้าเขามีผ้าโชกเหมือนแบบญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นนะเลย อย่างเงี้ย อย่าลืมว่าเงินรางวัล 25,000 บาทรอคุณอยู่นะครับ ผม และวันนี้จะรู้แล้วว่าใครจะได้ไปนะค โอ รั เค มา งั้นเรามาเริ่มชามนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับเมนูสุโก้ยราเมงต้มยำชามนัว คุณอินเนี่ยเตรียมพร้อมมากเลยนะครับขนาดใส่ถุงมือนะคะยังใส่ เพราะเรา แหว มี น ถุงมือแล้วเนี่ย ถุงมือระยิบระยับมากเลยอ่ะ ขอให้ตอนถอดทิ้งเขาลืม เขาเลย เราจะคอยเก็บนะ แล้วไม่ลืมแล้วไอ้ที่แข่ง25,000นะกูไม่แข่งแล้ว เดี๋ยวที่แข่งเนี่ยจะไม่ใช่แค่2คนนี้จะแข่งกันหมดนี่ โอเค ครับ มา เริ่มได้ครับผม เริ่มไม่ยากจริงๆ สามารถเริ่มไปพร้อมกันได้ด้วยนะ ได้เลย ก็คือคนหนึ่งทำเรียกว่าน้ำต้มยำ ครับ และอีกคนหนึ่งก็ทำสูตรกุ้งก้อนของเรานั่นเอง ครับท่าน ของผมเดี๋ยวผมทำกุ้งก้อนให้ละกัน ครับ ก็จะเริ่มจากกุ้งนะครับ กุ้งบดของผมก็จะใช้เป็นแบบกุ้งแบบเน้นๆเลยไม่ผสมแป้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับซูเชฟช้อนเดียวพอนะครับ แล้วก็มาเลยฮะอายิโนโมโตะของเรา อุ้ยโอ้มาถึงก็โซะเลยเหรอ ซอสเลย น้องอายิแพนด้าอยู่ที่ถุงทุกซอ ก็ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชาครับประมาณนี้นะครับ นี่ซอสลงไป ส่วนซีอิ๊วก็ประมาณ1ช้อนชานั่นเอง ครับ แล้วเครื่องต้มยำล่ะเธอ ก็ต้มยำขิงข่าตะไคร้ค่ะจริงๆแล้วเราใส่ไปได้เลย ต่อไปเราใส่พริกนะคะ ใส่พริก เติมน้ำตาลสักนิดนึง ของผมนะของผมก็จะเอากุ้งก้อนที่ผมปรุงรสแล้วเนี่ยลงไปในน้ำเดือดนะครับแต่ว่ามีเคล็ดลับก็คือให้เอาช้อนไปจุ่มน้ำเดือดก่อน แล้วก็เวลาเอาขึ้นมาแบบ มันจะได้ไม่ติด แบบว่ามันจะไม่ติดช้อนเลยนี่ แต่คุณอินโดนีเซียปกติทำอาหารกินอยู่แล้วป่ะที่บ้าน ไม่อะ ไม่ ไม่บ้าน ใส่ปลา ทำหน้ากัน ติดแก้มอีกแล้ว ผมทราบมาว่าคุณรู้จักกันมาเป็น 10 ปีแล้ว ใช่ไหม ใช่เริ่มจากผมเจอเขาที่จัดดีเจด้วยกันแต่ว่าคนละคลื่นครับแต่ว่าอยู่ตึกเดียวกัน เพราะว่าผมจัดคลื่นใหญ่กว่าแล้วเวลาพรามทำกว่า คือของเราอ่ะจะได้เวลา4 โมงถึง1 ทุ่มเวลาที่รถฝนตกรถติดสมัยนั้นคนมันต้องเปิดมาฟังเพลง เวลาเลิกงาน ของคุณกี่โมงนะเที่ยงคืนตี 3 ไม่ใช่ค่ะ กี่โมงนะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ แล้วคนกลับบ้านพอดีก็ เขาถึงบ้านกันหมดแล้วเนาะเอาแล้วนะอันนี้รักกันจริงป้าถามหน่อย อุ้ยเธอใส่เยอะไปหรือเปล่า ไม่เยอะไม่เยอะว่านี้แหละหนูมันอร่อยมันนัวจริง ตอนนี้นะครับผมกุ้งก้อนเสร็จแล้ว ก็คือทำเครื่องต้มยำเสร็จปุ๊บเบาไฟแล้วก็ใส่เส้นนะฮะ พี่ว่าเมื่อกี้พี่ลองชิมไปแล้วอิน ครับ เหมือนมันจะขาดอะไรสักอย่างอยู่ จริงด้วยพี่มันยังไม่กลมกล่อมเลย ยังไม่ อะ กลมกล่อม มันขาดอะไรครับพี่ อย่างที่บอกนะครับเมนูของเราในวันนี้รสชาติต้องอร่อยกลมกล่อ เพราะ ม มันมีชื่อเขาว่าโคตรนัวไง ซึ่งเรามีไอเทมเด็ด ครับ ไอยิโนโมโตะนั่นเอง กี่ช้อน1 ช้อน จริงๆ แค่ 1 ช้อนชาปังแน่นอน ลองนี่ลองคนสักนิดแล้วชิมสักหน่อย ได้แล้ว นัวยัง นัวอร่อยกลมกล่อมได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าผมบอกพวกคุณแล้วไงว่าผมมีเคล็ดลับนี่อายิโนโมโตะบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยทำให้ทุกเมนูเนี่ยปังแล้วก็อร่อยได้แบบง่ายๆเลยครับ เห็นจากการทำของเกรซกินแล้วคิดว่ายากไหมครับเมนูนี้ ไม่ยากเลยนะ ว่ามันก็จะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดีเทลการลวกเส้นความเส้นเท่าไหร่ดีความนุ่มความนุ่มอะไรเงี้ ก็ ย จะมีเรื่องของ texture กุ้งเด้งด้วยนะครับ texture กุ้งเด้งด้วย คุณต้องให้มันเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ ชอบการเอาความพลาดของตัวเองเป็นโจทย์ให้คนอื่นจริง แล้วฉันต้องทำตามใช่ไหม ใช่ ให เพ ญ่ ราะว่า เนี่ย โจทย์คืออะไรทำให้เหมือนต้นฉบับมาเลย ๆคือถ้าทำสวยก่อนต้องสมมติเราทำมาสมมาตรทุกอันโดน ไม่ได้ คนอื่นปรับ โดน ตกทันทีใช่ผมเช็คหน่อยดิ เพราะเธอกำลังจะทำให้ต้นฉบับดูแย่น้องอีแพนด้าเช็คหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
เย้เลยสุโกยนะสุโกยนะอ่ะรอดูดีกว่าว่าพอจัดแต่งลงจานแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน ครับได้ครับ different texture ใส่หลังสุดเพราะว่ามันจะได้แบบดูพูลแล้วก็อยู่ด้านบน ยังเรามีอันนี้ก่อน ก็ขอใส่อันนี้ก่อนได้ไหมล่ะ ก็บอกว่าใส่อันนี้สุดท้ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวดูทีเราตอนจบดีกว่าจะได้ ปิดจบด้วยน้ำมันพริกเผานั่นเองเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วโอเคและนี่คือเมนูสุโกยราเมงต้มยำแซ่บนัวบายเกรดอินถึงเวลาแล้วครับที่คุณเตและคุณนิวจะต้องมาชิมนะครับแล้วก็จำสูตรอาหารนี้นะครับพร้อมกับหน้าตาของอาหารจานนี้นะครับผมโอเคไหนลองชิมได้เลยจ้ะ ดูที่เป็นนัวขนาดไหนอร่อย อร่อยกลมกล่อมนะนัวเลยอ่ะ สมชื่อ อร่อยปะ มันเด้งมันเด้ง กุ้งก้อนซิงเนเลยอ่ะ อร่อยนะสมชื่อชามนัว ดูแล้วภาพรวมวันนี้น่าจะเป็นงานหินสำหรับคุณสองคนไหมครับ ง่ายเลย สบายๆเหรอ สบาย สำหรับผมหินตรงที่ถ้าอะไรก็ตามที่เป็นตระกูลเนี้ยผมจะชอบมือหนักเข้าใจไหมเพราะผมเป็นคนกินกลัว ชอบปรุงแล้วปรุงอีก ไม่เดี๋ยวกลัวเป็นคนเดี๋ยวกลัวสุดท้ายทำมาไม่เหมือนเพราะว่ามันลดหนักเกิน คิดว่าเราน่าจะก๊อปสูตรมาได้เป๊ะๆถูกไหม โอ้สบายจำได้หมดแล้ว 2 ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันแบบจริง ๆ จังๆนะครับผมนี่น้องอายิแพนด้าของเรานะครับมีเกมสนุกๆมาให้คุณเตและคุณนิวนะครับได้ช่วงชิงความเสียเปรียบและได้เปรียบในเกมนี้เกมนี้นะมีชื่อเกมว่าถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะเตและนิวนะครับจะต้องแข่งขันกันตวงวัตถุดิบที่อยู่ตรงหน้าคุณนะครับโดยที่พี่เกรนและพี่อินเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนตั้งโจทย์ให้ว่าของสิ่งนี้กี่กรัมดีนะใครที่ตวงได้ใกล้เคียงมากที่สุด2 ใน 3จะเป็นผู้ชนะไปผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับผมจะได้กุ้งที่ถูกแกะเปลือกให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผู้ที่แพ้นะครับจะได้กุ้งแบบว่าสดๆมานะครับและอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเวลาที่คุณกำลังแข่งขันทำอาหารนะครับเมื่อมีเพลงดังขึ้นมานะคุณจะต้องหยุดทุกอย่างและเต้นคุณเกรซครับ ครับ วัตถุดิบอย่างแรกที่คุณจะเลือกมาให้เตและนิวช่างเอาเป็นอะไรดีจ๊ะ ผมว่าเอาตามสีเสื้อดีกว่า สีเสื้อ เขียว เขียวกี่โมง บอกสีที่บอกเราดูว่าไหวไหม แดง แดง ก็คือพริกใช่ไหม พริก ค ครั รับ บ พริกกี่กรัมครับ พริกสักประมาณ150 กรัมแล้วกัน โอเค อ่า พริก 150 กรัมครับ นี่เขาข้างละ100 ถ้าได้แล้วใส่ไว้ในถ้วยตัวเองนะครับคุณเตพอหยุดครับ มานี่ของใครนี่ของใคร นิวครับ ของนิวก่อนนะของนิวก่อนนะข ครั อง บ นิวเลขที่ออกได้แก่ นำหน้าด้วยเลข 1ครับเฮ้ย187อุ้ยเตะใกล้เคียงนะเตะของพี่เตะเลขที่ออกร้อยเตะ146เพราะฉะนั้นในรอบแรกนะครับผมเตได้ไปก่อน1 คะแนน เก่งว่ะ ได้นางนี่นะเก่งนักนะ โจทย์ที่ 2 ครับคุณอินครับช่างเป็นในส่วนของอะไรดีจ๊ะ ขอเป็นของเปรี้ยวบ้าง ของเปรี้ยวก็คือมะนาว เป็นมะนาว ครับ เมื่อกี้100 กว่ากรัมใช่ไหม 150กี่150เขาแม่นแล้วอะผมขอเยอะๆหน่อยได้ไหม ได้ เอามะนาวสัก4 ขีด 4 ขีดก็400 กรัม 4 ขีดน้องอายิแพนด้าครับคิดว่าอันนี้ถึง400 กรัมหรือยังครับ ไม่ถึงเหรอ มากไปหรือน้อยไปเอามือขึ้นหรือลง มากน้อยไปครับน้องอายิแพนด้าบอกว่าน้อยไปคุณเต 4 3 2 1หมดเวลามาวัดโจทย์คือ400 กรัมนะครับ เลขที่ออกของพี่เตครับ เลข4เหรอ 521 กันดีแค่แล้วแหละปัดขึ้นมา522 ของคนนิวครับ โอ้โห ไม่ต้องปีนค่ะเป็นโลแล้วค่ะ 633 เพราะฉะนั้นนะครับผมในรอบนี้เตก็ชนะไปและคนที่จะได้รับอุปสรรคในการพอมีเสียงเพลงขึ้นมาแล้วต้องหยุดเต้นก็คือคุณนิวนั่นเองครับเชิญเข้าครัวครับ
ถึงเวลาลงแข่งขันกันแล้วนะครับผมกับเมนูนี้นะครับผมสุโก้ยราเมงต้มยำชามนัวและกติกาของเราเหมือนเดิมนะครับในระหว่างที่คุณทำอาหารนะครับถ้าเกิดคุณมีข้อสงสัยนะครับผมไม่ต้องโทรหา call center นะครับคุณถามนะครับผมน้องอายิแพนด้าของเราได้เลยนะฮะได้2คำถามด้วยกันนะครับ อย่างเช่นใส่กุ้งกี่กรัม ใส่กุ้งกี่กรัม2 กรัม 2 กรัม อ๋อเกี่ยวกับ2นี่ กุ้งเป็นสายพันธุ์อะไร กุ้งเป็นสายพันธุ์อะไร แอนตาร์กติกาเหนือผู้แพ้เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องนิวครับ ครับคุณพี่ อย่าลืมนะฮะว่าระหว่างการแข่งขันถ้าเกิดมีดนตรีขึ้นมา คุณต้องหยุดทุกอย่างและคุณต้องเต้นครับขอตัวอย่างดนตรีหน่อยได้ไหมจ๊ะ ถ้าผมเผลอเต้นตามไปด้วยผมผิดกฎไหม ไม่ผิดกฎไม่ทั้งเต้นและนิวไม่มีใครสู้น้องอายิแพนด้าได้เดี๋ยวรอดูมาพี่ปิ๊กแล้วยุทธยาหมอ ทำแล้วดูไม่เท่หรอก สบายใจแล้ว กูไม่ได้โดนทำโทษคนเดียว ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มีเวลา 30 นาที เริ่มเข้าครัว ฝั่งนี้มาอย่างรวดเร็วครับเชฟเครื่องต้มยำไปแล้วทางนี้ไม่ต้องถามเลยนะครับเขาจำได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ตอนนี้เตทำอะไรอยู่ครับ กำลังปรุงลูกชิ้นกุ้งเด้งเสียบ เมื่อ อยู่ กี้ ค คุ รั ณ บ ใส่อะไรนะครับ ผมดูไม่ทันครับเมื่อ ใส่ กี้ ไอโนโมโตะครับ ใส่ไปเท่าไหร่ครับ ใส่ไปครึ่งช้อนครับ ใส่อายิโนโมโตะไปแล้วนะฮะ ไอ้แพนด้าครับ เราใส่พริกเยอะไหมครับ ใส่พริกเยอะไหมครับ ใส่เยอะครับ เพราะว่ามันบอกว่า นี่เลย แซ่บนัวไง มันต้องแซ่บ ใส่ นั หม ว ดเล ใส่ ย เยอะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับผมเรา อย่าลืม ต้งใส่ อะไรคะ อายิโนโมโตะด้วยนะครับเพราะว่าอายิโนโมโตะเราก็ต้องใส่ไป1 ช้อนชาเหมือนกัน1 เท่านั้นครับ แค่1ก็นัวแล้วครับคุณฮามว้าวเอายิงเป็นได้แล้วเฮ้ย โอเคทำต่อได้ โอเคเต้ทำไรบ้างเป็นยังไงบ้าง พี่เกดไปนู่นแล้วพี่เอ็นเนี่ยเรามาดูฝั่งนี้หน่อย มานี่เหรอได้สิ คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณมีกุ้งที่ยังไม่ได้แกะแล้วคุณต้องลวกเองนะค ถูก รับ ครับ คุณนิว คุณควรจะต้องลงได้แล้วครับตอนนี้คุณนิวครับ คุณอย่าลืมนะฮะ คุณอย่าลืมนะครับ แป๊บหนึ่งนะคุณพี่ทั้งหลาย ช้อนใหญ่ครับ อุ้ยเตนี่แบบฟิลมาปราณีตมาก เพราะในส่วนของต้มยำเขาน่าจะถนัดใช่ไหมครับ ว่าไงครับ อ๋อ น้องอายุพนาบอกว่าตอนนี้ของพี่เตหอมมากเลยครับ กูเริ่มแล้วเริ่มโลภแล้ว อุ้ยดูเซียนมากนะฮะในการปั้นกุ้ง ดูเสียงมากแต่ ดูเซียนมาก ช้ามากดูแต่ว่าทำอะไรช้ามากเลยอะกูไม่สามารถอยู่บ้านเดียวกับมึงได้แน่นอน มันต้องมีกุ้งหลายขนาดไง เอาละครับผมผู้เข้าแข่งขันครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว 5 นาที มึงเอาให้หมดเถอะมึงเอาลงไปหมด บอกเขาค่ะไม่บอกกู ของเตคือตอนนี้นะฮะในส่วนของน้ำต้มยำนี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วเหลือแค่ใส่น้ำมะนาวนะครับ หลังเอาขี้กุ้งออกด้วยนะครับ อุ้ยในส่วนของกุ้งก้อนเนี่ยก็ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วนะฮะ รูปธรรม ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ แล้ แล้ว วของนิวอะครับผม เป็นนามธรรมอยู่ครับ เป็นนามธรรมอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก หรือพี่ต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่า จะได้กลบความเปรี้ยวลง อ๋อไม่เปรี้ยวเมื่อกี้โดนตัวอ๋อโอเค ไม่ได้คน แต่ทำไมของเตสีมันดูไม่แดงเหมือนออริจินอลเลยอะ นี่มันสีมึงตรงออริจินอลเลยอ่ะ ปลอมมากดูออกเลยอะ ตอนนี้นะครับผมเหลือเวลาอีก 15 นาทีครับ เวลาแห่งความสุขมันผ่านไวๆเสมอนะ ดูน่ากินแล้วว่ะ ซิมไหมซิม ดูน่ากินแล้วว่ะ เป็นไงจ๊ะ ใกล้แล้วใส่อายิโนโมโตะ1 ช้อน ใส่ลงไปแล้ว เรียบร้อย อันนี้อยู่ตัวชัวร์ คืออร่อยแล้วแหละแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าเราจะเอารสไหนตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยเป็นอร่อยแบบที่
ไม่ใช่รสผมแต่อร่อยแบบที่หลานผมกินแต่ถ้าอร่อยของผมเนี่ยขอพริกกะเหรี่ยงนะครับเนี่ยเอาไงดีอ่ะมีทางแยกอ่ะงั้นผมขอใส่ไอโนโมโตะก่อนตัวช่วยเพราะเขาบอกว่าการใส่ไอโนโมโตะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องปรุงเยอะเกินเพราะมันจะอร่อยเร็วกลมกล่อมเร็วขึ้น เตตะวันนะครับกำลังจะใส่อายิโนโมโตะลงไป นี่ครับ นี่แหละถูก มาเอาขึ้น อร่อยอุ้ยเก่งมากชนะเดี๋ยวกูเติมเงินให้อีก 25,000ชนะเอาไป 50,000เอาไป 50,000อุ้ย5นี่สุดท้ายครับทุกคน เราให้มาเหรอ ใช่ลงจานด่วนถ้าเกิดหมดเวลาปุ๊บไม่ลงจานนี่ถือว่าตัดสินแพ้เลยนะแล้วโดนปรับอีก 25,000ด้วย เหลือกี่นาทีแล้วเหลือกี่นาที อีก3 นาที 40 วิสุดท้าย3 นาทีสุดท้าย เอานี่เร็ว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  ไปฝั่งนั้นล นี่ ง แบบ จาน ญี่ ไป ปุ่น แล้วด้ แท้ วย เตเสิร์ฟแบบบะหมี่จับกังมากให้เส้นเยอะสุด 40 วิสุดท้าย40 วิสุดท้ายคุณต้องจัดจานให้เสร็จแล้วครับ10 9 8 7 เดี๋ยว5 4 3 2 1 หมดเวลาเดี๋ยวหยุดครับคุณเดียวหยุดคุณเดียวหยุด ตอนนี้นะครับผมทั้งสองคนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปถึงเวลาชิมอาหารแล้วมาตัดสินกันครับถามคุณเกรซคุณอินก่อนนะฮะดูจากนะครับผมหน้าตาของอาหารนะฮะทั้งสองจานนี่เป็นยังไงบ้าง ถือว่าหน้าตาดูดี หน้าตาดูดี หน้าตาดูดีทั้งคู่ สู เลย สี ทั้งคู่ คนหนึงแบบช่อเล็กใหญ่ คนหนึงจะแบบว่า ใหญ่ๆเล็ก เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูอย่างนี้ไม่ผ่าน อ่า เพราะมันไม่เหมือน มันเข้ากันเกินไป ๆทีนี้มาถึงรสชาติบ้างล่ะ ครับซิมหรอซิม ชิมเริ่มจากจานใครดีจ๊ะอยากชิมของใครก่อน เอาของคุณนิวก่อนดีกว่า ได้ครับคุณนิวก่อน ดีกว่า ครับ อร่อยมีความสูสีชนะเลยชนะเลย แกชิมอันนี้ก่อนแกชิมอันนี้ก่อน พี่เต้ต้องหอมกับความเท่าเทียม ไม่โดนเอต่อย ไม่เป็นไรมั้ง หอมไปเลยพี่หอมไปเลย ตอนนี้นะครับผมคณะกรรมการของเรานะก็ได้ชิมทั้ง 2 จานเรียบร้อยแล้วนะฮะอยากจะทราบนะรสชาติโดยรวมของแต่ละจานนะครับผมว่าของคุณเตและของคุณนิวเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมของคุณนิวอ่ะมันมีความแบบกลมกล่อมนัวที่ดีแล้ว รสชาติของกุ้งก้อนอ่ะก็ถูกต้อง ครับ เหมือนเป๊ะ อืม ส่วนของคุณเตเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูหนักไปหมดเลย รสชาติมันแบบเกินไปนิดนึงกับความเปรี้ยวไม่ค่อยมีด้วย ของอินเป็นไง คุณอินว่ายังไง ของผมคิดว่าของคุณนิวเนี่ยมีความใกล้เคียงในด้านของรสชาติกลมกล่อมนัวกำลังดี ของคุณเต้เต้เนี่ยเข้มข้นนัวแต่มันไม่มีเปรี้ยวเลยอะ ฉันว่า เหมือนไม่ได้ใส่มะนาวอ่ะเออ ตอนนี้ครับถึงเวลาที่คุณกรรมการทั้งสองคนนะจะต้องตัดสินแล้วนะครับ ครับ ผมสำหรับผลผู้แพ้ผู้ชนะสำหรับเมนูนี้นะค ครั รับ บ โดยการออกเสียงชื่อของคนนั้นออกมานะครับ นับถอยหลังนะครับ 5 4 3 2 1 มา พูดออกมาไม่อยากให้ใครชนะเลยอ่ะ 1 2 3 มา นิว เต เต้ คนหนึงบอกนิวคนหนึงบอกเต เพราะฉะนั้นการแข่งขันวันนี้ เสมอ เอาละครับผมก็ทราบผลการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และคะแนนรวมทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้นะครับ ผลการแข่งขันนะครับ ผู้ชนะในรายการ Bestie Tasty ชูรักด้วยชูรส by Ajinomoto ได้แก่มิวทินิพูและคุณนิวทิติภูมินะครับผมจะได้รับเงินรางวัลไปนะครับ มูลค่า 25,000 บาท คุณนิวครับ ครับ ในฐานะที่คุณเป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลไปนะค ครั รับ บ เงินรางวัลในส่วนนี้คุณจะเอาไปทำอะไรครับ ตามที่สัญญาไว้เลยครับว่าตอนที่ผมทำก่อนจะมารายการนี้เนี่ยผมซ้อมอย่างหนักมากทุกวันครับแล้ว ตอนนี้พี่ซ้อมแล้วเนาะ แล้วก็ ความในใจแล้วก็
ครัวพี่พังแล้วพี่บอกว่าพี่จะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปซ่อมครัว เอาล่ะครับผมวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนด้วยนะครับที่มาเปิดเมนูลับให้กับพวกเราในรายการนี้นะครับผมขอบคุณเกรซกับอินนะครับมีผลงานอะไรบ้างจ้าฝากหน่อยครับ ฝากครับจารึกรติชาครับ ครับโอ้โหชื่อดูแกรนด์มาก จารึกรติชาได้ดูแน่นะครับปีนี้พูดถึงแขกไปแล้วนะฮะพูดถึงคุณสองคนดีกว่าคุณเตคุณนิวนะฮะในฐานะที่อยู่ด้วยกันมาทั้งหมด5 EP เป็นยังไงบ้าง โอ้โหนิวรู้สึกว่าได้ทำอาหารแบบไม่ได้ทำมานานแล้วคือตัวเองส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารแต่ว่าไม่ได้ทำมานานแล้วก็ครั้งนี้เหมือนแบบได้โอกาสมาทำอาหารแล้วก็แบบเอาตรงๆนะขั้นตอนอะไรเงี้ยมันคือมีขั้นตอนที่หลากหลายแล้วรู้สึกว่าได้ฝึกฝีมือได้ทำอะไรต่อไปเรื่อยๆด้วยสนุก ไม่ผมว่าดีเหมือนกันเพราะว่าแบบหลายๆเมนูเป็นเมนูที่เรากินแต่เราไม่เคยทำเลยอะเมนูไม่รู้ว่าแบบมัทำ ขั้นตอนมันคืออะไร ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้แบบอาหารแต่ละเมนูมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังความอร่อยยังไงแน่นอนอย่างโตนั่นเองก็ขอบคุณมากแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของแขกรับเชิญแต่ละคู่ มันก็เหมือนกับอาหารนั่นแหละเพราะว่าอาหารก็มีรสชาติที่แตกต่างกัน แต่ว่าความอร่อยมันก็แตกต่างกันก็เหมือนกับแขกรับเชิญที่มาในรายการของเรานั่นเอง ใช่ครับ โอเคนะครับผมอ่ะและสำหรับแฟนๆนะครับที่ดูรายการของเรานะครับใครดูแล้วนะฮะอยากมาใกล้ชิดกับเตและนิวนะครับก็สามารถไปร่วมสนุกได้นะครับในกิจกรรมอายิโนโมโตะชูรักด้วยชูรส X เตนิวครับ ครับผมกติกานะครับก็คือแค่เพียงนะครับ create คลิปสั้นนะครับผมเมนูเด็ดสุดพิเศษนะครับผมเหมือนอย่างที่ Great In ทำมาในรายการ Bestie Tasty ชูรักด้วยชูรส by Ajinomoto นะครับผมในรายการเรา EP นี้นะครับ โจทย์ใน EP 5 ของเรานะครับเมนูต้มยำฟีเจอริงนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถ create เมนูต้มยำนะครับที่จะฟีเจอริงกับอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบทานครับ และที่สำคัญนะครับในคลิปนะครับผมจะต้องเห็นนะครับการปรุงด้วยอายิโนโมโตะขนาดใดก็ได้นะครับผมตั้งแต่50 กรัมจนถึง250 กรัมครับพร้อมกับวางซองอายิโนโมโตะนะครับคู่กับเมนูของคุณตอนทำเสร็จแล้วด้วยนะครับง่ายๆแค่นี้เองก็สามารถร่วมกิจกรรมเราได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็โพสต์ลง X หรือว่า TikTok นะครับแล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะครับพร้อมบอกเหตุผลว่าอายิโนโมโตะช่วยให้การทำอาหารของคุณเนี่ย enjoy ขึ้นได้อย่างไรครับแล้วก็ติด hashtag อายิโนโมโตะชูรักด้วยชูรส X Stay New ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับผมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยเราจะคัดเลือกผู้โชคดี EP ละ 5 คนนะครับที่จะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมงานเจอกับเตนิวนะครับพร้อมที่นั่งสุด Exclusive เลยนะครับแบบติดขอบเวทีกันเลยทีเดียวนะฮะและพิเศษสุดๆนะครับผมทุกคนจะได้ถ่ายภาพโพลารอยด์นะครับร่วมกับเตนิวด้วย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับได้ทุกช่องทางโซเชียลของ GMMTV เลยนะครับ ครับผมต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ผู้โชคดีจะได้ไปเจอกับเตนิวนะครับใครที่ยังไม่ได้ร่วมสนุกกิจกรรมนี้นะครับผมต้องรีบหน่อยนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วครับ ส่วนใครที่พลาดโอกาสไปนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมว่าเพราะว่าทุกคนนะครับสามารถตามไปให้กำลังใจนะครับผมที่งานได้ด้วยนะครับตามไปด้วยกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับผมที่สนับสนุนมาตั้ง5 EP เลยนะครับขอบคุณด้วยครับอายิโนโมโตะครับผม พวกเราขอบคุณผ่านตัวแทนแล้วกันน้องไอแพนด้านะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับหวังว่าแฟนๆทุกคนคงจะได้รับความสนุกความอร่อยและความอบอวลจากความรักในแต่ละเมนูอาหารของพวกเรานะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ แต่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายfirst impression อ่ะแบบมันค่อนข้างไปทางบวกหรือทางลบหรือกลางๆหรือศูนย์ไม่มีอะไรเลย ศูนย์ไม่มีอะไรเลย บวกไปถึงว่าเขาจะบวกผมตลอดเวลา เฮ้ยมันเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนเดิมแล้วอะปรุงไปเรื่อยๆแล้วไม่เสร็จสักทีหัวใจผมมาอยากเติมตอนเนี้ยหัวใจนะแต่ว่ากายหยาบบอกให้หยุด ไม่ใช่การอยากตอนนี้สายตาทุกคนบอกให้พี่หยุด เอาละ มึงโดนไล่ออก อีกนิดนึงดีกว่า